สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เพรซิลจะพาทุกคนไปกินปิ้งย่างเกาหลีบุฟเฟ่กันค่ะอยู่ที่ย่านเอกมัยนี่เองไม่ว่าจะเป็นสายเนื้อสายหมูหรือสายซีฟู้ดไม่ควรพลาดนะคะเพราะทุกๆเมนูปรุงด้วยเชฟจากเกาหลีที่พร้อมเสิร์ฟให้เราทุกจานเลยค่ะที่อยู่ก็ไม่ไกลนะคะสามารถนั่ง BTS แล้วลงสถานีเอกมัยเดินมาอีกนิดเดียวอยู่ริมถนนใหญ่เลยค่ะตรงข้ามกับท้องฟ้าจำลองมาง่ายสะดวกด้วยค่ะเซตหมูราคา339บาทเนื้อ659บาทซีฟู้ด459บาทค่ะเริ่มที่เมนูแรกกันเลยนะคะชาจังเมี่ยนค่ะเสิร์ฟมาร้อนๆเลยจานนี้นะคะเมื่อพนักงานมาเสิร์ฟแล้วอยากให้เราทุกคนนะคะเริ่มกินก่อนเลยมาร้อนๆจะยิ่งอร่อยนะคะเส้นของเขานะคะเป็นเส้นแบนค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะมีไข่แล้วก็น้ำซอสสีดำมาด้วยดูน่ากินมากๆเลยนะคะเมื่อเราคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นเส้นดำๆแบบนี้เลยอร่อยเส้นนุ่มมากๆเลยค่ะทุกคนซอสกับเส้นนะคะเมื่อเราคลุกให้เข้ากันแล้วอ่ะเขาจะเข้ากันแบบพอดีมากเลยน้ำซอสไม่เค็มจนเกินไปแล้วก็ไม่หวานจนเกินไปกำลังพอดีนะคะกินคู่กันกับไข่ทำให้มันเข้ากันมากเลยค่ะรสชาติกลมกล่อมแล้วก็อร่อยมากจริงๆเลยเมนูนี้เด็กๆสามารถทานได้ค่ะรสชาติไม่เผ็ดเลยอร่อยดีจ้ะเมนูถัดมานะคะเป็นเมนูข้าวยำเกาหลีค่ะในข้าวยำนี้เขาก็จะปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะคะมีผักต่างๆนานามีไข่มีงานะคะมาให้เราพร้อมเลยก่อนที่เราจะทานเราก็ต้องคลุกให้ผักแล้วก็ข้าวและเครื่องเคียงต่างๆเข้ากันให้เรียบร้อยก่อนนะคะหลังจากที่เครื่องเคียงเข้ากันดีแล้วค่ะเราก็สามารถทานได้เลยสำหรับเมนูนี้ผักเขามีความกรอบนะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีพวกผักดองต่างๆด้วยที่เขาใส่เข้ามานี้นะคะเป็นรสชาติที่กลมกล่อมมากๆเลยที่แรกตันเห็นหน้าตาแล้วข้าวกับผักแล้วจะกินกันยังไงนะมันจะเข้ากันไหมแต่พอลองกินเข้าไปค่ะรสชาติกลมกล่อมแล้วก็เข้ากันมากเลยไม่แปลกอย่างที่คิดนะคะกลับกลายเป็นว่ารสชาติจานนี้ค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะยิ่งคลุกนะคะให้ตัวเครื่องเทศค่ะเข้ากันกับข้าวนะคะที่เขาให้มานะคะมันจะยิ่งมีความกลมกล่อมค่ะแล้วก็อร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะทุกคนถัดมานะคะตาลก็จะเริ่มกินหมูย่างแล้วค่ะน้ำจิ้มที่ทางร้านปรุงมาให้นะคะตาลก็ใส่กระเทียมเพิ่มกับพริกเพิ่มเข้าไปเท่านั้นเองนะคะอร่อยมากเลยและที่นี่ค่ะมีซอสหลายอย่างให้เราได้เลือกกินด้วยค่ะเยี่ยมมากเลยหมูของเขานะคะนุ่มมากเลยผ่านการหมักมาอย่างดีและตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็กำลังจะมาเปลี่ยนเตาให้เรานะคะเจ้าหน้าที่จะเดินมาดูเราตลอดเลยนะคะเรียกว่าดูแลและถ้าหากว่าโต๊ะไหนนะคะเตาไหม้หรือว่าเตาเริ่มดำแล้วเขาก็จะมาเปลี่ยนให้เราโดยอัตโนมัติเลยประทับใจมากๆเลยค่ะและหมูของเขานะคะเวลาที่ย่างเข้าไปแล้วค่ะหอมแล้วตรงนี้มีที่ดูดควันด้วยทำให้เราหัวไม่เหม็นนะคะเวลาที่เราไปกินเนาะและสำหรับที่นี่เขามีเวลาให้เราทานบุฟเฟ่ได้ทั้งหมด90นาทีนะคะนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีเครื่องเคียงค่ะให้เราเติมได้แบบไม่อั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผักต่างๆที่มีมาให้ไม่อั้นเลยเราสามารถเดินขึ้นไปตักที่บาร์ได้เลยนะคะตรงนี้ค่ะเราก็ห่อหมูแล้วเราก็กินอ้ามเข้าไปเลยแกเลี่ยนดีมากเลยค่ะทุกคนร้านนี้ชื่อว่า The BBQ Buffet นะคะถ้าหากขับรถมาก็สามารถไปจอดรถได้ที่เมเจอร์เอกมัยแล้วก็เดินออกมานิดเดียวเองค่ะเนื้อของเราก็เริ่มจะทยอยสุกกันเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็เป็นอีกคำหนึ่งตันจะบอกว่ายังไงดีล่ะเนื้อของที่นี่ไม่ใช่นุ่มจนละลายในปากนะคะแต่นุ่มที่แบบเรากัดเข้าไปแล้วก็มีความนุ่มละมุนนะคะยิ่งกินกับเครื่องเคียงกินกับผักนะคะเข้ากันมากๆเลยค่ะมีความอร่อยหนึบหนับนะคะอยู่ข้างในรสชาติดีมากเลยค่ะทุกคนและเครื่องนะคะที่เขาหมักเข้ามาก็เข้าเนื้อดีด้วยกินคู่กับแตงกวาลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยที่ล้างทำความสะอาดมาอย่างดีแล้วก็หั่นฝานมาให้เราเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะต่อมาค่ะเรามาต่อกันด้วยบรรดาอาหารทะเลอาหารซีฟู้ดกันดีกว่านะคะเริ่มต้นที่หอยแมลงภู่อบชีสค่ะมาชีสให้เราตุ้มๆหอมๆเลยนะคะเมื่อเราเอาเขาไปย่างบนเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ชีสหอมๆใหม่ๆเลยเราก็จัดการนะคะกับคำนี้เลยหอมกรุ่นมากเลยค่ะความหอมของชีสนะคะตีขึ้นจมูกเลยค่ะทุกคนคือสดมากและอาหารทะเลเขาก็สดมากๆเลยนะคะเหมือนยกมาจากทะเลมาส่งเราเลยเมนูถัดมานะคะเป็นปลาหมึกค่ะตัวใหญ่ๆเลยนะคะอันนี้ตาลหั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะจิ้มกับน้ำจิ้มนะคะขอให้แบบชุ่มๆเลยนะคะอร่อยมากเลยค่ะตัวเนื้อปลาหมึกนะคะเด้งดึงสู้ฟันดีมากเลยค่ะทุกคนขอบคุณสำหรับความสดของอาหารวัตถุดิบที่เชฟนะคะเลือกสรรมาให้เราอย่างดีเลยต่อมาค่ะเป็นเครื่องเคียงที่เชฟปรุงเองเลยนะคะก็จะมีทั้งกิมจิค่ะมีผักดองแล้วก็มีหัวไชเท้าดองนะคะต่างๆนานานอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายเมนูเลยนะคะสำหรับเครื่องเคียงเราสามารถเดินไปตักที่บาร์ได้เลยไม่อั้นค่ะทุกคนคุ้มมากๆเลยนะคะเริ่มต้นอยู่ที่ราคา339 บาทก็จะเป็นเซตหมูนะคะแล้วก็จะมีทั้งหมด3ราคาด้วยกันซึ่งแต่ละจะใส่ไว้ที่ใต้ description นี้ค่ะเมนูถัดมานะคะก็จะเป็นกุ้งนะคะกุ้งที่นี่ไม่ได้ตัวใหญ่แบบใหญ่มากนะคะแต่เป็นกุ้งที่ตัวพอดีคำเลยนะคะหลังจากที่เราแกะเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จิ้มกับน้ำจิ้มฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะกุ้งนี้หวานมากเลยนะคะเพราะว่าวัตถุดิบเขาสดนะพอทำออกมาแล้วค่ะมันอร่อยเข้าเนื้อกำลังพอดีเลยค่ะทุกคนคะสายเนื้อต้องมาทางนี้เลยนะคะเนื้อเขาชิ้นใหญ่มากเลยขนาดเอาฝ่ามือมาวัดแล้วยังใหญ่มากเลยนะคะมีความหนาด้วยนะไม่ใช่ชิ้นใหญ่อย่างเดียวค่ะเราย่างก่อนเลยนะคะเดี๋ยวจากนั้นเรามากินกันค่ะนอกจากนี้ค่ะในเมนูเนื้อก็ยังมีเนื้อใบพายหมักเนื้อ3ชั้นเนื้อคอสไลด์เนื้อสันนอกหมักแล้วก็เนื้อสันคอด้วยค่ะเอาละค่ะทุกคนพอเนื้อที่ย่างไปสุกเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็จะมีกรรไกรค่ะให้เราเอาไว้ตัดเนื้อด้วยตัดมาสำหรับพอดีคำเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็เอาเนื้อเนี่ยค่ะไปจิ้มกับน้ำจิ้มนะคะให้ฉ่ำๆเลยนะกินกับเครื่องเคียงนะคะที่เป็นผักนะตาลจะห่อเข้ามาเลยค่ะผักนะคะจะช่วยตัดเลี่ยนทำให้กินเข้ากับเนื้อได้อย่างอร่อยเลยแต่ถ้าเพื่อนๆที่ไม่ชอบทานผักนะคะก็จิ้มน้ำจิ้มฉ่ำๆแบบนี้แล้วก็กินได้เลยค่ะความนุ่มของเนื้อนะคะไม่ได้ละลายในปากซะทีเดียวแต่เนื้อนะคะพอให้เราได้กัดละมุนนะคะอยู่ในปากนะคะเครื่องเทศที่เขาหมักมากับเนื้อนะคะอร่อยมากแล้วก็เข้าเนื้อมากเลยค่ะทุกคนสายเนื้อต้องห้ามพลาดเลยค่ะและเนื้อใบพายหมักที่เราได้ย่างเอาไว้ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะเนื้อมาดีมากเลยค่ะความหนาของเนื้อพอดีสำหรับการกินเป็นคำๆมากเลยนะคะไม่หนาเกินไปแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะคะอย่างบางร้านเนี่ยเขาจะสไลด์จนบางเลยนะคะแต่ที่เนี่ยยังมีความหนาหนึบให้เราได้กินแบบกัดพอดีคำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันกำลังกินเนื้ออยู่นะส่วนอันนี้ค่ะก็จะเป็นเนื้อสันคอสไลด์นะคะมาอย่างบางๆเลยทำให้สุกเร็วนะคะเราไม่ต้องย่างนานจิ้มกับน้ำจิ้มนะคะฉ่ำๆแต่ระวังร้อนกันนิดนึงนะคะเพราะว่าออกจากเตามาใหม่ๆนะคะตัวเนื้อนะคะนุ่มดีค่ะความสไลด์ของเนื้อก็กำลังดีเลยนะคะกินกับน้ำจิ้มชุ่มๆนะคะแล้วก็กินกับเครื่องเคียงอร่อยมากเลยค่ะตานว่าที่นี่เขาหมักได้อย่างกำลังดีเลยนะคะและสถานที่ตั้งของร้านก็อยู่ไม่ไกลด้วยนะคะเส้น BTS เพื่อนๆสามารถมาได้เลยและสำหรับเพื่อนๆที่ขับรถมาก็เอาไปจอดไว้ที่เมเจอร์เอกมัยค่าจอด20 บาทค่ะเรามากินเนื้อสไลด์กันต่อดีกว่านะคะความฉ่ำของเนื้อกำลังพอดีเลยนะคะไม่ได้มีมันมากค่ะไม่เลี่ยนเลยค่ะสำหรับวันนี้อร่อยยันคำแรกจนถึงคำสุดท้ายเลยค่ะทุกคนคะที่นี่เขามีเมนูหนังหมูหมักด้วยนะคะหมักมากับซอสสูตรพิเศษของทางร้านเลยเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวตอนนี้ตันขอย่างก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปกินเมนูอื่นรอค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นเมนูของทอดต่างๆนานานะคะที่มีหลายอย่างเลยแต่ตันขอหยิบมาสัก3อย่างนะคะเพราะว่าของทอดนะตันรู้สึกว่าจะตัดกำลังนะคะอย่างแรกค่ะจะเป็นเกี๊ยวทอดนะคะตัวนี้นะตันหยิบมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะตั้งแต่เขาทำมาใหม่ๆวางมาแล้วค่ะแต่ว่าความกรอบก็ยังคงอยู่และที่สำคัญนะคะเกี๊ยวไม่อมน้ำมันด้วยค่ะข้างในนะคะก็จะเป็นหมูนะคะกินเปล่าๆก็ยังอร่อยเลยแต่ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้มีรสชาติก็จิ้มซอสได้เลยค่ะถัดมานะคะตัวนี้จะเหมือนปอเปี๊ยะนะคะที่อยู่ด้านในห่อสาหร่ายแล้วก็ชุบแป้งทอดค่ะตัววุ้นเส้นข้างในนะคะเขานุ่มมากเลยเมนูนี้ก็จะมีผักอยู่ด้านในด้วยนะคะกรอบๆดีค่ะและอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ตาหยิบมานะคะลักษณะเหมือนกับปอเปี๊ยะค่ะทุกคนที่เขาท
ำเป็นกลมๆแล้วก็ชุบแป้งทอดเข้าไปด้านในจะเป็นหมูสับนะคะแล้วก็มีกะหล่ำด้วยนะคะข้างในค่ะแต่ว่าเมนูเนี้ยดีอ่ะไอเดียดีอ่ะพอเขาทอดมาให้กรอบๆนะคะก็จะกินง่ายค่ะแล้วก็อร่อยด้วยค่ะทุกคนหนังหมูของเราก็สุกแล้วนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่ารสชาติหนังหมูหมักของที่นี่จะเป็นยังไงบ้างนะคะไม่เคยลองเหมือนกันค่ะเรามาลองพร้อมกันเลยหอมมากเลยนะคะตาลจิ้มกับซอสของทางร้านนะคะสูตรพิเศษเลยตรงนี้ค่ะพอกินเข้าไปแล้วมันจะรู้สึกแบบกรึบๆดีนะคะด้วยความที่เขาเป็นหนังเนาะหนังมันก็จะกรึบๆค่ะอร่อยดีค่ะต่อมาค่ะเป็นต็อกบกกิค่ะร้านอาหารเกาหลีก็จะต้องไม่พลาดเลยค่ะสำหรับเมนูนี้เป็นเมนูที่ทุกร้านจะต้องมีนะคะขอชิม1คำก่อนแล้วกันนะคะทุกคนเนื้อแป้งของเขานุ่มมากค่ะมีความหนึบและที่นี่นะคะเขาจะอุ่นร้อนไว้อยู่ตลอดเวลาเลยทำให้เวลาเรากินค่ะไม่เลี่ยนนะแล้วก็อร่อยด้วยค่ะทุกคนขอแนะนำเลยค่ะต่อมาค่ะเป็นข้าวผัดกิมจินะคะโดยที่นี่นะกิมจิเชฟทำเองเลยค่ะผัดมากับข้าวนะคะกำลังพอดีค่ะไม่แห้งแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะจนเกินไปนะคะกำลังพอดีคำค่ะตักมาก็จะพอเป็นก้อนๆพอดีคำเลยที่นี่อร่อยค่ะไม่เผ็ดจนเกินไปนะคะแล้วก็ไม่ติดหวานด้วยรสชาติกำลังดีเลยค่ะอร่อยมากเลยค่ะและเมนูของหวานของเราค่ะวันนี้เป็นเมนูฟรุตสลัดนะคะที่รวมเอาผลไม้ต่างๆเขามาทำเป็นฟรุตสลัดให้เรากินน่าทานมากๆเลยนะคะหั่นเป็นลูกเต๋าในนี้ก็มีทั้งส้มนะคะมีสับปะรดนะคะแล้วก็มีแตงโมด้วยค่ะเย็นฉ่ำชื่นใจตัดเลี่ยนได้ดีมากเลยค่ะส่วนเมนูเครื่องดื่มนะคะจะไม่รวมอยู่ในราคาบุฟเฟ่นะคะเราต้องซื้อแยกต่างหากค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมนะคะหรือจะเป็นโซจูตรงนี้ก็มีให้เราได้เลือกรับประทานกันด้วยค่ะความประทับใจสำหรับร้าน BBQ บุฟเฟ่ที่ร้านนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นรสชาติอาหารที่อร่อยค่ะหรือแม้กระทั่งน้องพนักงานนะคะที่มักจะคอยเดินไปเดินมาเพื่อที่จะดูแลลูกค้าตลอดเลยถ้าเตาไหนนะคะดำแล้วน้องก็จะมาเปลี่ยนกระทะให้เราด้วยนะคะและเนื้อนะคะที่ทำกันสดๆใหม่ๆเลยสไลด์กันให้เราเห็นเลยนะคะตรงนี้เลยค่ะวัตถุดิบที่มีความสดแล้วก็สะอาดนะคะนอกจากนี้ค่ะอาหารนะคะพนักงานก็จะเดินเติมตลอดเลยค่ะอันไหนพร่องไปแล้วหรือว่าอันไหนใกล้จะหมดนะคะพนักงานก็จะเอามาเติมไว้ให้ลูกค้าได้กินได้เต็มที่เลยส่วนเครื่องเคียงนะคะที่ตาลพูดถึงนะคะว่ามีมากมายหลากหลายเลยโดยที่เชฟมาจากเกาหลีเป็นผู้ปรุงเองเลยนะคะตรงนี้จะเป็นเซตหมูนะคะที่ให้เราตักได้ก็จะมีเนื้อต่างๆนานาสังเกตดูเนื้อ3ชั้นสิคะชิ้นใหญ่มากเลยตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมนะคะว่าจุดที่ตักและมีอะไรบ้างและตรงนี้ค่ะก็เป็นบรรยากาศร้านนี้จะมี3ชั้นนะคะทุกคนเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 11 โมงเช้าไปจนถึง 4 ทุ่มเลยค่ะ